วัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะเล่าถึงประวัติศาสตร์ของอเมริกาและที่มาที่ไปในการรวมแต่ละรัฐเข้าด้วยกันสนุกมากค่ะมาฟังกันเลยนะคะเริ่มต้นในปี 1492 คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสออกเดินทางเพื่อค้นหาเส้นทางไปยังอินเดียแต่กลับค้นพบทวีปอเมริกาโดยบังเอิญจนกระทั่งวาระสุดท้ายในชีวิตของเขาก็ยังเชื่อว่าทวีปอเมริกาคืออินเดียในช่วงยุคน้ำแข็งทวีปเอเชียและทวีปอเมริกาเคยเชื่อมต่อกันด้วยฐานน้ำแข็งจะมีการคาดการณ์ว่ามนุษย์ได้อพยพจากเอเชียผ่านทางช่องแคบแบริ่งและตั้งรกรากอยู่ในทวีปอเมริกาและชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในทวีปอเมริกาก่อนหน้านั้นก็ถูกเรียกว่าอินเดียนต่อมาในปีคศ1607อังกฤษเข้ามาตั้งอาณานิคมในทวีปอเมริกาเหนือเป็นแห่งแรกก็คือรัฐเจมส์ทาวน์ส์ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นรัฐเวอร์จิเนียอยู่ในทางตะวันออกของประเทศอเมริกาเป็นจุดเริ่มต้นให้ประเทศในยุโรปหลายประเทศเริ่มบุกเบิกและสร้างอาณานิคมในทวีปอเมริกาอย่างจริงจังสำหรับคนจำนวนมากที่มีชีวิตยากลำบากในยุโรปทวีปอเมริกาถือว่าเป็นดินแดนแห่งโอกาสผู้อพยพกลุ่มแรกๆที่มาในอเมริกาส่วนใหญ่มาจากอังกฤษพวกเขาเป็นพวกเพลลินตันที่หลบหนีการข่มขีทางศาสนาในอังกฤษและแสวงหาเสรีภาพในการนับถือศาสนาในปี 1620 ผู้คนเหล่านี้ได้ลงเรือเมฟลาวเวอร์เพื่อข้ามมายังดินแดนแห่งเสรีภาพในทวีปอเมริกานอกจากนี้อังกฤษยังได้ก่อตั้งรัฐจอร์เจียขึ้นเพื่อให้ลูกหนี้ที่มีหนี้สินมหาศาลสามารถไปบุกเบิกดินแดนและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทวีปอเมริกาและมีการนำทาสสีผิวดำจากแอฟริกามายังทวีปนี้ด้วยส่งผลให้อเมริกามีประชากรหลากหลายเชื้อชาติประมาณ 90% ของชนพื้นเมืองดั้งเดิมเสียชีวิตเนื่องจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และโรคระบาดที่คนผิวขาวนำมาสู่พวกเขาเมื่อประเทศในยุโรปส่วนใหญ่ก้าวเข้าสู่อเมริกาแต่ละประเทศก็ค่อยๆขยายอาณานิคมของตนให้กว้างขวางขึ้นเรื่อยๆอังกฤษได้สร้างอาณานิคมตั้งแต่รัฐเวอร์จิเนียจนถึงรัฐจอร์เจียรวมทั้งสิ้น 13 รัฐเมื่อเวลาผ่านไปประเทศต่างๆในยุโรปก็เริ่มแข่งขันกันขยายอาณานิคมไปทั่วทวีปอเมริกาสุดท้ายก็นำไปสู่สงครามระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญในเวลานั้นและในช่วงเวลานั้นความขัดแย้งระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนนำไปสู่สงคราม 7 ปีอังกฤษเอาชนะฝรั่งเศสในสงคราม 7 ปีหรือที่เรียกกันว่าสงครามโลกชัยชนะครั้งนี้ช่วยให้อังกฤษขยายดินแดนและเพิ่มอิทธิพลบนเวทีโลกและนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิบริติชหรือ British Empireพร้อมกันนั้นอังกฤษยังยึดครองดินแดนส่วนใหญ่ของฝรั่งเศสในอเมริกาเหนือยกเว้นลุยเซียนาส่งผลให้อังกฤษมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลอย่างไรก็ตามหลังจากสงครามที่ยืดเยื้อเป็นเวลานานก็เริ่มมีปัญหาบางประการเกิดขึ้นนั่นก็คืออังกฤษต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายอันมหาศาลจากการทำสงครามส่งผลให้งบประมาณและสถานะการคลังของประเทศตกต่ำลงดังนั้นอังกฤษจึงเริ่มมองหาวิธีการแก้ปัญหานี้โดยวิธีการนั้นก็คือการเรียกเก็บภาษีอากรจำนวนมหาศาลจากอาณานิคมของตนในอเมริกาเหนือเมื่ออังกฤษเรียกเก็บภาษีอากรจำนวนมหาศาลและเลือกแบบปฏิบัติจากอาณานิคมในอเมริกาเหนือซึ่งประกอบไปด้วยคนเชื้อชาติอังกฤษเช่นกันก็ทำให้ชาวอาณานิคมต่อต้านอย่างรุนแรงและความขัดแย้งระหว่างอังกฤษกับอาณานิคมในอเมริกาก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางสถานการณ์ดังกล่าวชาวอาณานิคมที่ต่อต้านการเก็บภาษีอากรอย่างหนักจากอังกฤษได้ก่อเหตุการณ์สำคัญนั่นก็คืองานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตันหรือ Boston Tea Partyผู้ประท้วงบางคนแต่งกายเป็นชาวอเมริกันพื้นเมืองทำลายการลำเลียงชาทั้งหมดที่จัดส่งมาโดยขึ้นเรือและโยนหีบชาลงทะเลที่ท่าบอสตันเมื่อรัฐบาลอังกฤษได้รับรู้เหตุการณ์นี้พวกเขาได้จัดส่งกองทัพขนาดใหญ่ไปยังอเมริกาเหนือเพื่อควบคุมและปราบปรามดังนั้นชาวอาณานิคมตัดสินใจต่อสู้กับรัฐบาลอังกฤษและประกาศอิสรภาพด้วยเหตุนี้เองในปีคศ1775เกิดสงครามระหว่างจักรวรรดิบริติชกับกลุ่มอาณานิคมในอเมริกาเหนือที่ต้องการประกาศอิสรภาพในช่วงนี้เองฝรั่งเศสซึ่งกำลังมองหาโอกาสแก้แค้นอังกฤษตัดสินใจให้การสนับสนุนกับกองทัพอาณานิคมสงครามดำเนินเป็นเวลา 8 ปีกองทัพอาณานิคมภายใต้การนำของจอร์จวอชิงตันสามารถเอาชนะกองทัพอังกฤษและนำไปสู่ชัยชนะในสงครามและแล้วในที่สุดพวกเขาก็สามารถหลุดพ้นจากการปกครองของอังกฤษและได้รับการยอมรับเป็นประเทศเอกราชในชื่อสหรัฐอเมริกา
ด้วยเหตุนี้เองอาณานิคมต่างๆจึงมารวมตัวกันเป็นประเทศเดียวกันก็คือสหรัฐอเมริกาและเลือกจอร์จวอชิงตันอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานาธิบดีคนแรกนำพาประเทศก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการพัฒนาจริงอยู่ในธงชาติอเมริกาในช่วงแรกของการก่อตั้งมีแถบสีแดงและสีขาว13แถบซึ่งสื่อถึงจำนวน13อาณานิคมที่รวมตัวกันเป็นประเทศเดียวกันต่อมาในปี 1803 สหรัฐอเมริกาซึ่งเพิ่งก่อตั้งใหม่พยายามขยายอาณานิคมออกไปโดยรอบแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะได้รับเอกราชจากอังกฤษแล้วแต่ยังมีประเทศในยุโรปที่ยังคงมีอาณานิคมในทวีปอเมริกาเหนืออยู่การสนับสนุนสงครามการประกาศอิสรภาพของอเมริกาส่งผลให้ฝรั่งเศสเผชิญกับวิกฤตการเงินอย่างรุนแรงปัจจัยหลักมาจากค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนการทำสงครามและผลกระทบจากสงคราม7 ปีด้วยเหตุนี้เองฝรั่งเศสจึงตัดสินใจขายดินแดนอาณานิคมในอเมริกาเหนือโดยจักรพรรดินโปเลียนแห่งฝรั่งเศสได้ตัดสินใจขายดินแดนหลุยเซียนาทั้งหมดที่ฝรั่งเศสมีอยู่ในอเมริกาเหนือให้กับสหรัฐอเมริกาในราคาที่ถูกพอดีกับที่สหรัฐอเมริกาต้องการขยายดินแดนในทวีปอเมริกาพวกเขาจึงซื้อดินแดนที่มีขนาดใกล้เคียงกับดินแดนที่มีอยู่เดิมจากฝรั่งเศสในราคาเพียง$15 ล้านสหรัฐส่งผลให้ดินแดนของสหรัฐอเมริกาเพิ่มเป็น2 เท่าในชั่วพริบตาถึงแม้ว่าดินแดนจะกว้างใหญ่แต่สหรัฐอเมริกายังเป็นเพียงประเทศที่เพิ่งได้รับเอกราชจากอังกฤษไม่นานทำให้ยังมีศักยภาพทางทหารที่ด้อยกว่าประเทศในยุโรปแม้จะได้รับอิสรภาพแล้วแต่สหรัฐอเมริกายังต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างต่อเนื่องจากอังกฤษเช่นกองทัพเรืออังกฤษโจมตีเรือค้าของอเมริกาในมหาสมุทรแอตแลนติกและอังกฤษยังสนับสนุนชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกาในการต่อต้านสหรัฐอเมริกาและยังกีดกันการค้ากับสหรัฐอเมริกาส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่าง2 ประเทศอย่างต่อเนื่องและในที่สุดในปีค.ศ. 1812 สหรัฐอเมริกาไม่สามารถทนต่อแรงกดดันจากอังกฤษได้อีกต่อไปจึงประกาศสงครามกับอังกฤษอีกครั้งส่งผลให้เกิดสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับอังกฤษบนดินแดนอเมริกันสงครามครั้งนี้เต็มไปด้วยความดุเดือดทั้ง2 ฝ่ายต่างสูญเสียอย่างหนักเมืองหลวงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกาถูกเผาในที่สุดสงครามก็ยุติลงโดยไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชนะที่ชัดเจนและทั้ง2 ฝ่ายก็ตกลงเจรจาสันติภาพแม้ว่าสงครามจะดำเนินยาวนานถึง3 ปีและสหรัฐอเมริกาซึ่งเพิ่งก่อตั้งใหม่ยังบรรลุผลเสมอกับอังกฤษที่เป็นประเทศมหาอำนาจในเวลาขณะนั้นแต่ผลลัพธ์ของสงครามนี้ได้เปลี่ยนแปลงสถานะของสหรัฐอเมริกาในสายตาของประเทศยุโรปอย่างสิ้นเชิงประเทศเหล่านี้ไม่สามารถเพิกเฉยต่อสหรัฐอเมริกาได้อีกต่อไปและยังมีผลทำให้ชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันจำนวนมากถูกสังหารหมู่ดินแดนพวกเขาส่วนใหญ่ตกเป็นของสหรัฐอเมริกาต่อมาในปีค.ศ. 1823 ประธานาธิบดีคนที่ 5 ของสหรัฐอเมริกาเจมส์ มอนโรได้ประกาศนโยบายมอนโรด็อกตรินซึ่งเป็นนโยบายต่างประเทศที่กล่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องการเมืองของทวีปยุโรปแต่ชาติมหาอำนาจในยุโรปก็ไม่ควรเข้ามาแทรกแซงการเมืองของทวีปอเมริกาเช่นเดียวกันด้วยการประกาศนโยบายต่อต้านการแทรกแซงจากยุโรปสหรัฐอเมริกาจึงเริ่มขยายดินแดนไปทางด้านตะวันตกของทวีปอเมริกานำไปสู่ยุคการบุกเบิกตะวันตกอันโด่งดังซึ่งปรากฏในภาพยนตร์มากมายในช่วงการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีคนที่ 7 แอนดรูว์ แจ็กสันผู้สนับสนุนแนวคิดการเหยียดเชื้อชาติผิวสีขาวหรือชนพื้นเมืองอเมริกันที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานไปยังดินแดนตะวันตกส่งผลให้พวกเขาเสียชีวิตเป็นจำนวนมากประธานาธิบดีแจ็กสันได้ลงนามในพระราชบัญญัติการย้ายถิ่นฐานชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานไปยังดินแดนตะวันตกในที่สุดชนพื้นเมืองอเมริกันถูกขับไล่ออกจากที่อยู่อาศัยเดิมและถูกบังคับให้อพยพไปยังเขตสงวนอินเดียเป็นเขตที่รัฐบาลสหรัฐกำหนดให้ชาวพื้นเมืองอาศัยอยู่ทำให้พวกเขาต้องเริ่มต่อสู้กับสหรัฐอเมริกาในสงครามที่ไม่มีทางชนะและในท้ายที่สุดพวกเขาเหล่านี้ก็ต้องสูญเสียบ้านเกิดเมืองนอนและถูกบังคับให้เดินทางไกลหนีจากการสังหารโหดในช่วงเวลานี้เองแบ็คฮอลผู้นำเผ่าอินเดียนคนสุดท้ายที่ทำการสงครามกับอเมริกาถูกจับมาต่อหน้าประธานาธิบดีแจ็กสันแบ็คฮอลยืนยันต่อสู้กับสิทธิของชนเผ่าวิพากษ์วิจารณ์ชาวอเมริกันและประกาศอย่างเด็ดขาดว่าข้าคือมนุษย์เช่นเดียวกับท่านแต่ท่านต่างหากที่เป็นคนนอกเผ่าและเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลอันโด่งดังก็ถูกตั้งชื่อตามชื่อของบุคคลสำคัญผู้นี้
ในระหว่างการอพยพจากจอร์เจียไปยังโอคลาโฮมาระยะทางประมาณ 1,000 กิโลชาวอินเดียนแดงต้องเผชิญกับความยากลำบากจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและหนาวจัดหลายคนต้องเสียชีวิตจากโรคและความอดอยากเหตุการณ์นี้เองสร้างความแตกแยกให้กับสหรัฐอเมริกาแบ่งผู้คนออกเป็น2ฝ่ายคือฝ่ายผู้สนับสนุนแอนดรูว์แจ็กสันและฝ่ายผู้คัดค้านแอนดรูว์แจ็กสันความขัดแย้งนี้เองส่งผลให้เกิดการก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่2พรรคการเมืองเหล่านี้พัฒนาเป็นพรรคการเมืองหลัก2พรรคใหญ่ในปัจจุบันนั่นก็คือพรรคเดโมแครตและพรรคริพับลิกันในช่วงเวลาเดียวกันเม็กซิโกซึ่งเป็นอาณานิคมของสเปนได้ต่อสู้สงครามประกาศอิสรภาพกับสเปนเป็นเวลาประมาณ11 ปีสุดท้ายเม็กซิโกก็ได้รับชัยชนะและประกาศอิสรภาพในปี1821อย่างไรก็ตามเพื่อกระตุ้นการเข้าตั้งถิ่นฐานในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลแต่มีประชากรอาศัยอยู่ค่อนข้างน้อยรัฐบาลเม็กซิโกจึงดำเนินนโยบายแจกที่ดินฟรีให้แก่ชาวอเมริกันเพื่อดึงดูดให้พวกเขาย้ายถิ่นฐานมายังเม็กซิโกนโยบายนี้เองดึงดูดชาวอเมริกันจำนวนมากให้ย้ายถิ่นฐานไปยังเท็กซัสซึ่งต่อมาก็นำไปสู่ปัญหาและความขัดแย้งมากมายสำหรับรัฐบาลเม็กซิโกโดยผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอเมริกันเหล่านี้ไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาลเม็กซิโกต่อมารัฐบาลอเมริกาจึงเสนอซื้อเท็กซัสจากเม็กซิโกด้วยราคา$30 ล้านประธานาธิบดีเซนตาอันนันผู้นำเม็กซิโกคนที่8ตอบโต้ด้วยการประกาศห้ามชาวอเมริกันเข้าเมืองเม็กซิโกการประกาศนี้เองก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากแก่ชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในเท็กซัสต่อมาในเดือนตุลาคม1835รัฐบาลเม็กซิโกได้ส่งกองทัพเข้ามายังเท็กซัสเพื่อถอดอาวุธชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในเท็กซัสดังนั้นชาวอเมริกันในเท็กซัสจึงได้เริ่มสงครามเพื่อเอกราชของเท็กซัสขึ้นภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพียง4 เดือนหลังจากสงครามเริ่มต้นชาวอเมริกัน182 คนถูกกองทัพเม็กซิโกปิดล้อมที่โบสถ์ในเมืองซานอันโตนิโอพวกเขาต่อสู้ดิ้นรนเป็นเวลา13 วันก่อนที่จะพ่ายแพ้และถูกสังหารกองทัพเม็กซิโกเผาศพทหารเหล่านี้บนกองฟืนเหตุการณ์เหล่านี้สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวอเมริกันอย่างมากและยิ่งกระตุ้นให้พวกเขาสามัคคีกันมากขึ้นเพื่อต่อสู้กับอิสรภาพของเท็กซัสเมื่อสงครามทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆประธานาธิบดีเซนตาอันนาแห่งเม็กซิโกตัดสินใจนำทัพเข้าสู่สมรภูมิด้วยตนเองและในปีค.ศ. 1836กองทัพเม็กซิโกก็พ่ายแพ้ราบคาบต่อกองทัพเท็กซัสที่การรบแห่งซานไฮซิโตประธานาธิบดีเซนตาอันนาถูกจับเป็นเฉลยในตอนแรกชาวอเมริกันไม่ทราบว่าประธานาธิบดีถูกจับเป็นเฉลยแต่ระหว่างการนำตัวไปยังสถานที่ควบคุมเฉลยต่างพากันเผยเรียกประธานาธิบดีว่าท่านและต่างให้ความเคารพกันเป็นพิเศษเหตุการณ์นี้เองทำให้ทหารอเมริกันรู้ว่าพวกเขาจับตัวประธานาธิบดีเม็กซิโกมาได้ดังนั้นประธานาธิบดีแห่งเม็กซิโกถูกนำส่งตัวไปยังประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันของสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีแจ็กสันตกลงปล่อยตัวประธานาธิบดีเม็กซิโกโดยแลกกับสัญญาว่าเม็กซิโกจะต้องยอมรับเอกราชของเท็กซัสและในปี 1845 เท็กซัสได้รับการผนวกรวมเข้ากับสหรัฐอเมริกาจากนั้นในปี 1846 1 ปีต่อมาดินแดนโอเรกอนซึ่งเป็นดินแดนที่ได้รับการสำรวจโดยมิชชันนารีก็ได้รับการผนวกเข้าร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาหลังจากเจรจากับอังกฤษถึงแม้ว่าการผนวกเท็กซัสจะเกิดขึ้นแต่ทว่าความขัดแย้งเรื่องดินแดนระหว่างสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกก็ยังไม่สิ้นสุดดังนั้นรัฐบาลสหรัฐจึงเสนอซื้อดินแดนแคลิฟอร์เนียจากรัฐบาลเม็กซิโกในราคา$25 ล้านเมื่อรัฐบาลเม็กซิโกปฏิเสธข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาจึงประกาศสงครามกับเม็กซิโกสงครามดำเนินไปเป็นเวลา1 ปี 9 เดือนในที่สุดกองทัพสหรัฐอเมริกาก็เข้ายึดครองกรุงเม็กซิโกซิตี้และในปี 1848 เม็กซิโกลงนามในสัญญาสงบศึกกับสหรัฐอเมริกาได้รับดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลรวมถึงแคลิฟอร์เนียเนวาดายูทาห์อาริโซนา นิวเม็กซิโกและโคโลราโดโดยจ่ายเงินเพียง$15 ล้านสหรัฐให้กับเม็กซิโกด้วยการยึดครองเท็กซัสอย่างกึ่งบังคับในปี 1901 ได้มีการพบแหล่งน้ำมันปริมาณมหาศาลในเท็กซัสนำไปสู่การเกิดขึ้นของน้ำมันดิบเท็กซัสหรือที่รู้จักกันเรียกว่า WTI รัฐอาริโซนาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะเป็นที่ตั้งของแกรนด์แคนยอนอันน่าทึ่งในขณะเดียวกันรัฐแคลิฟอร์เนียก็กลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมหลังจากการค้นพบทองคำในปี 1848 กระแสทองคำแห่งแคลิฟอร์เนียดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาแสวงหาโชคลาภส่งผลให้ประชากรของแคลิฟอร์เนียเพิ่มขึ้นถึง6 เท่าในเวลาเพียง1 ปี
ประชากรของสหรัฐอเมริกาพุ่งทะยานจาก 3.9 ล้านคนในปี 1790 เพียง 60 ปีหลังจากประกาศเอกราชสู่ 20 ล้านคนในปี 1850 ความตึงเครียดระหว่างภาคเหนือและภาคใต้ของอเมริกาเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ภาคเหนือมุ่งเน้นไปที่พัฒนาเศรษฐกิจโดยอาศัยภาคอุตสาหกรรมในขณะที่ภาคใต้พึ่งพาแรงงานทาสผิวสีจำนวนมากในระบบเศรษฐกิจที่เน้นการเกษตรความแตกต่างเหล่านี้นำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงระหว่างสองภูมิภาคของประเทศภาคเหนือที่เน้นอุตสาหกรรมต้องการแรงงานราคาถูกเพื่อทำงานในโรงงานมากกว่าทาสส่วนภาคใต้นั้นซึ่งเป็นมีทาสผิวสีประมาณ 3.9 ล้านคนมองว่าเป็นแหล่งแรงงานถูกที่เหมาะสมสำหรับภาคเหนือความขัดแย้งนี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อภาคเหนือพยายามจำกัดการขยายตัวของระบบทาสภาคใต้มองว่านี่เป็นการคุกคามต่อวิถีชีวิตและเศรษฐกิจของพวกเขาดังนั้นภาคเหนือจึงเรียกร้องให้ยกเลิกระบบทาสในขณะที่ภาคใต้สนับสนุนระบบทาสส่งผลให้ความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายรุนแรงขึ้นและเมื่อลินคอล์นได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีความตึงเครียดระหว่างภาคเหนือและภาคใต้ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นและในที่สุดสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มต้นขึ้นในปี 1861 เมื่อรัฐทางใต้โจมตีก่อนในช่วงแรกของสงครามฝ่ายใต้มีอำนาจเหนือกว่าแต่กองทัพฝ่ายเหนือก็ค่อยๆควบคุมสงครามได้และในวันที่ 1 มกราคม 1863 ระหว่างสงครามประธานาธิบดีลินคอล์นได้ประกาศยกเลิกระบบทาสสงครามกลางเมืองอเมริกาซึ่งกินเวลานานประมาณ 4 ปีสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของฝ่ายเหนือในปี 1865 อย่างไรก็ตาม 5 วันต่อมาประธานาธิบดีลินคอล์นถูกลอบสังหารโดยจอห์น บี บูชนักแสดงผู้ที่สนับสนุนระบบทาสนักแสดงผู้นี้เองเคยได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีสาบานตนรับเข้าตำแหน่งประธานาธิบดีของลินคอล์นแต่เขาปฏิเสธโดยกล่าวว่าฉันกินข้าวกับหมูมากกว่ากินข้าวกับลินคอล์นแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้ต่อต้านการเลิกทาสอย่างรุนแรงและเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายใต้หลังจากสงครามสิ้นสุดลงรัฐบาลอเมริกาได้ให้เสรีภาพแก่ทาสผิวสีแต่ทางออกเดียวที่พวกเขาสามารถดำรงชีวิตได้อย่างจริงๆก็คือการกลับไปทำงานเป็นแรงงานราคาถูกให้แก่นายเก่าของพวกเขาแม้ว่าระบบทาสจะถูกยกเลิกแต่การเลือกปฏิบัติต่อคนผิวสีในสังคมอเมริกันก็ยังคงดำเนินต่อไปเมื่อการเวลาผ่านไปในปี 1867 อเมริกาซื้อ阿拉斯加จากรัสเซียในราคาที่ถูกในตอนนั้นรัสเซียเผชิญกับสถานการณ์การเงินที่ยากลำบากภายหลังจากการพ่ายแพ้ในสงครามไครเมียยิ่งไปกว่านั้น阿拉斯加ซึ่งอยู่ติดกับดินแดนแคนาดาของอังกฤษนั้นอยู่ห่างจากรัสเซียมากทำให้การป้องกันเป็นเลือกยากดังนั้นรัสเซียจึงคิดว่าการขาย阿拉斯加ให้กับอเมริกานั้นดีกว่าสูญเสียให้กับอังกฤษรัสเซียจึงตัดสินใจขาย阿拉斯加ให้กับอเมริกาในราคาเพียง 7.2 ล้านดอลลาร์หรือ 5 ดอลลาร์ต่อตารางกิโลเมตรในเวลานั้นผู้คนจำนวนมากในสหรัฐอเมริกาต่างคัดค้านการซื้อ Icebox ซึ่งนั่นก็คือหมายถึง阿拉斯加แต่ซีเวิร์ดซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในเวลานั้นได้ผลักดันอย่างหนักในการซื้อ阿拉斯加จากรัสเซียโดยอ้างว่า阿拉斯加จำเป็นสำหรับการขยายอิทธิพลของอเมริกาไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกในอนาคตการตัดสินใจของเขาที่กล้าหาญนี้ทำให้ซีเวิร์ดได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาหลังจากนั้นยังมีการค้นพบทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลใน阿拉斯加เช่นทองคำน้ำมันและถ่านหินในช่วงสงครามเย็น阿拉斯加กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทหารที่สำคัญสำหรับสหรัฐอเมริกาเพื่อต่อต้านสหภาพโซเวียตปัจจุบันยังมีฐานทัพอากาศและฐานทัพขีปนาวุธที่สามารถใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ที่ตั้งอยู่ใน阿拉斯加และในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 1898 เรือรบของกองทัพเรือสหรัฐที่ชื่อว่า USA Maine เกิดระเบิดและจมลงในอ่าวฮาวานาประเทศคิวบาทำให้ลูกเรือเสียชีวิต 260 คนสาเหตุของการระเบิดยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดแต่หนังสือพิมพ์อเมริกันกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของชาวสเปนและยุยงให้เกิดสงครามและในที่สุดสหรัฐอเมริกาก็ประกาศสงครามกับสเปนในเดือนเมษายน 1898 สหรัฐอเมริกาได้รับชัยชนะในสงครามกับสเปนและยึดครองดินแดนอาณานิคมของสเปนได้แก่คิวบาฟิลิปปินส์กัวมและเปอร์โตริโกส่งผลให้สหรัฐอเมริกาก้าวเข้าสู่ยุคจักรวรรดินิยมเช่นเดียวกับประเทศยุโรปอื่นๆในระหว่างกระบวนการนี้สหรัฐอเมริกาได้ให้คำมั่นสัญญาต่อเอมิลิโอ อาร์เกนาโดนักปฏิวัติการเรียกร้องเอกราชของฟิลิปปินส์จากสเปน
ว่าจะสนับสนุนการประกาศอิสรภาพของฟิลิปปินส์แต่ภายหลังกลับทรยศต่อคำสัญญานั้นต่อมาในปี 1898 อเมริกายังได้ผนวกฮาวายซึ่งตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทำให้ฮาวายกลายเป็นรัฐที่ 50 ของสหรัฐอเมริกาและเป็นการทำธงชาติอเมริกาที่มีดาว 50 ดวงในปัจจุบันสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศที่มีดินแดนและทรัพยากรอันกว้างใหญ่ไพศาลและกลายเป็นป้อมปราการตามธรรมชาติที่ยากต่อการรุกรานแม้แต่ทางทะเลในปี 1914 ประเทศมหาอำนาจในยุโรปเกิดความขัดแย้งกันส่งผลให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 สหรัฐอเมริกาเลือกที่จะยึดถือนโยบายโดดเดี่ยวไม่เข้าร่วมสงครามในยุโรปแต่สหรัฐอเมริกายังคงขายอาวุธและอาหารให้กับทั้งสองฝ่ายทำให้สหรัฐอเมริกาได้รับผลประโยชน์มหาศาลอย่างไรก็ตามเยอรมนีที่ถูกปิดกั้นทางทะเลได้เริ่มกลยุทธ์การโจมตีด้วยเรือดำน้ำแบบไม่จำกัดซึ่งส่งผลให้เรือโดยสารของอังกฤษลูซิตาเนียจมลงทำให้ผู้โดยสารชาวอเมริกันเสียชีวิต 126 คนนอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมันยังส่งโทรเลขลับไปยังทูตเยอรมันประจำเม็กซิโกแจ้งให้เม็กซิโกทราบว่าหากเข้าร่วมสงครามกับฝ่ายเยอรมนีจะช่วยให้เม็กซิโกกลับมายึดดินแดนที่เคยเสียให้กับสหรัฐอเมริกาคืนมาได้ซึ่งอังกฤษสามารถดักฟังและยึดโทรเลขฉบับนั้นไว้ได้เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่าโทรเลขซิมเมอร์แมนเมื่ออังกฤษส่งต่อโทรเลขฉบับนี้ให้กับสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอรมนีในหมู่ประชาชนชาวอเมริกันและส่งผลกระทบให้เกิดกระแสสนับสนุนให้สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1เพิ่มมากขึ้นนี่เป็นเพียงข้ออ้างผิวเผินแต่แท้จริงแล้วชนชั้นผู้นำของอเมริกันเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาควรเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1เพื่อควบคุมระเบียบโลกหลังสงครามและในที่สุดสหรัฐอเมริกาก็เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1ในปี 1917และสงครามนี้เองก็จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรและในขณะที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูมาเป็นเวลานานพอหลังสงครามโลกครั้งที่ 1ก็เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี 1929ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1สหรัฐอเมริกาใช้ศักยภาพการผลิตอันมหาศาลผลิตอาวุธอาหารและสิ่งของจำเป็นอื่นๆที่จำเป็นต่อสงครามทำให้สหรัฐอเมริกาได้รับผลกำไรมหาศาลเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องหลังสงครามโลกครั้งที่ 1ส่งผลให้ปริมาณการผลิตภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าภายในปี 1920 และ GDP เพิ่มขึ้นมากกว่า 40%อย่างไรก็ตามปัญหาการผลิตเกินความต้องการเริ่มส่งผลต่อเศรษฐกิจส่งผลให้จำนวนผู้ว่างงานเพิ่มสูงขึ้นในที่สุดในวันที่ 24 ตุลาคม 1929 เป็นที่รู้จักในชื่อของพฤหัสบดี Black Thursday ตลาดหุ้นก็ร่วงลงอย่างรุนแรงซึ่งนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในเมืองผู้คน1 ใน 3สูญเสียงานเหตุการณ์นี้เริ่มต้นในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อการผลิตหดตัวและกิจกรรมทางเศรษฐกิจหดตัวในการตอบโต้ต่อวิกฤตเศรษฐกิจประธานาธิบดีรูสเวลต์ได้นำนโยบาย New Deal มาใช้ตามทฤษฎีของนักเศรษฐศาสตร์จอห์นเมนาร์ด เคซึ่งสนับสนุนให้รัฐบาลเข้าแทรกแซงเศรษฐกิจอย่างจริงจังในทางตรงกันข้ามอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งมีอาณานิคมมากมายเลือกที่จะปกป้องตลาดในประเทศของตนโดยใช้วิธีการขึ้นภาษีศุลกากรส่วนประเทศที่ไม่มีอาณานิคมมากนักเช่นเยอรมนีอิตาลีและญี่ปุ่นประสบกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจสิ่งนี้เองทำให้พวกเขารับเอาลัทธิฟรานซิสซึ่งเป็นลัทธิที่เชื่อการใช้ความรุนแรงเพื่อประโยชน์ของชาติและต่อมาในปี 1939 สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ประทุขึ้นอีกครั้งเมื่อเยอรมนีลุกโปแลนด์ในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่ 2 สหรัฐอเมริกาไม่เข้าร่วมกับสงครามอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีเชอร์ชิลล์ของอังกฤษได้ส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกาโดยเตือนว่าหากอังกฤษพ่ายแพ้ต่อเยอรมนีสหรัฐอเมริกาจะต้องเผชิญกับยุโรปที่รวมตัวกันภายใต้การปกครองของนาซีและขอความช่วยเหลือในรูปของอาวุธและกระสุนในเดือนมีนาคม 1941 ประธานาธิบดีรูสเวลต์ตอบสนองต่อข้อร้องขอของเชอร์ชิลล์โดยประกาศใช้นโยบายให้ยืมและเช่ามีชื่ออย่างเป็นทางการว่ารัฐบัญญัติส่งเสริมการป้องกันสหรัฐซึ่งอนุญาตให้สหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ประเทศต่างๆที่จำเป็นต่อการป้องกันของสหรัฐอเมริกาและเพื่อเป็นการหยุดยั้งการรุกรานของญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธมิตรกับเยอรมนีในจีนและภูมิภาคเอเชียสหรัฐอเมริกาได้ประกาศห้ามส่งออกทรัพยากรเชิงกลยุทธ์ไปยังญี่ปุ่น
การห้ามส่งออกน้ำมันไปยังญี่ปุ่นส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประเทศญี่ปุ่นเนื่องจากญี่ปุ่นพึ่งพาน้ำมันนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาประมาณ 70-80% ของปริมาณการใช้ทั้งหมดในที่สุดญี่ปุ่นก็โจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ฐานทัพเรือของอเมริกาในฮาวายในวันที่ 7 ธันวาคม 1941 การโจมตีครั้งนี้ทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการและหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงในวันที่ 15 สิงหาคม 1945 ความตึงเครียดระหว่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นนำไปสู่การเริ่มต้นของสงครามเย็นประธานาธิบดีทรูแมนได้ประกาศนโยบายในการให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและการทหารแก่หลายประเทศเพื่อระงับการแพร่ขยายของรัฐคอมมิวนิสต์เขายังให้ความสำคัญกับการให้ความช่วยเหลือแก่ยุโรปตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อช่วยฟื้นฟูภูมิภาคหลังจากความเสียหายจากสงครามในปี 1962 สงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อสหภาพโซเวียตเริ่มสร้างฐานขีปนาวุธลับในคิวบาซึ่งอยู่ใกล้ชายฝั่งสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์นี้ทำให้ทั่วโลกตกอยู่ในภาวะเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกาตอบโต้ด้วยการระดมกำลังพลทหารขนาดใหญ่เพื่อหยุดยั้งขีปนาวุธของสหภาพโซเวียตที่มุ่งหน้าสู่คิวบากำลังพล 100,000 นายรวมถึงขีปนาวุธข้ามทวีปเรือดำน้ำเครื่องบินทิ้งระเบิด 1,400 ลำและนาวิกโยธิน 40,000 คนพร้อมด้วยเรือบรรทุกเครื่องบิน 8 ลำถูกส่งไปยังพื้นที่แต่แล้ววิกฤตนี้ก็คลี่คลายลงเมื่อนิกิตา คุชซอฟผู้นำสหภาพโซเวียตตกลงที่จะถอนขีปนาวุธออกจากคิวบาและในปี 1964 สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามเวียดนามและเริ่มใช้กองกำลังทหารอาวุธร้ายแรงเช่นระเบิดเนปาลและอาวุธเคมีเช่นสารสีส้มหรือฝนเหลืองเมื่อเวลาผ่านไปสงครามเวียดนามเริ่มส่งผลกระทบต่อพลเรือนมากขึ้นเรื่อยๆผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บโดยไม่เลือกปฏิบัติกระแสต่อต้านสงครามก็เริ่มก่อตัวขึ้นภายในสหรัฐอเมริกาในที่สุดในปี 1970 ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันก็ประกาศนโยบายนิสันซึ่งเป็นหลักการว่าปัญหาของประเทศในเอเชียควรได้รับการแก้ไขโดยชาวเอเชียเองนโยบายนี้ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาถอนทหารออกจากเวียดนามในปี 1975 เมื่อเวลาผ่านไปสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตเริ่มรู้สึกถึงภาระจากการเผชิญหน้ากันเป็นเวลานานทั้งสองประเทศจึงหาวิธีการผ่อนคลายความตึงเครียดสหรัฐอเมริกาเริ่มนโยบายเดตองซึ่งมุ่งเน้นไปที่การติดต่อสื่อสารและความร่วมมือกับประเทศคอมมิวนิสต์โดยนโยบายนี้แทนที่จะต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายควรหาวิธีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติโดยยังคงรักษาการแข่งขันในระดับพื้นฐานเอาไว้ส่งผลให้เกิดความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตในหลายๆด้านเช่นการผ่อนคลายข้อจำกัดทางการค้าการลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธพิสัยไกลความร่วมมือกันด้านการสำรวจอวกาศและในที่สุดสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายลงในปี 1990 เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ยุติสงครามเย็นซึ่งยืดเยื้อมานานหลายสิบปีหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตสหรัฐอเมริกาขึ้นสู่อำนาจเป็นมหาอำนาจประเทศเพียงหนึ่งเดียวของโลกส่งผลต่อโลกในด้านการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมและยังคงสถานะมหาอำนาจต่อไปจนถึงปัจจุบันนี้และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และกดซุปเปอร์แตงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ